กันมาเล่นเกมฟรีไฟกันนะครับผมช่วงนี้นะครับหาคนแบกนะครับผมแอดมาได้นะครับผมใครอยากเข้าแกนสนใจติดต่อมานะครับผมปัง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 เราเริ่มเกมกันเลยนะครับท่านผู้ชมตอนนี้นะครับเราจะมาสอนกันวิธีการไต่แรงค์นะครับผมเรามาเริ่มกันเลยครับใครที่เข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ให้ผมด้วยนะผมพรุ่งนี้จะทำการไลฟ์ไม่ไลฟ์พรุ่งนี้ไปเรียนอยู่วันเสาร์หน้านะครับวันเสาร์วันอาทิตย์ที่15วันเสาร์ที่14นั่นแหละเราจะทำการไลฟ์สดหาคนแบกให้เบาเสียงเกมก่อนครับผมไม่เคลียร์ทำไงดีเป็นดีมันรูดง่ายกว่าทำจริงเถอะขอที่เข้ามาได้ผมก็ใช้คอยบัตันแล้วดูเกมมาครับผมกดแผนที่เสบียงดูว่าแผนที่เสบียงอยู่ตรงไหนก็ถึงที่เบียร์ได้ก็ทำการหารถแล้วก็ไปเก็บนะครับผมสไตล์ผมเองถ้าไม่มีรถก็เราก็ทำการวิ่งถ้าอยู่ตรงนู้นเราถ้าที่เสบียงอยู่ตรงนู้นใช่ไหมครับเราก็มาฟาร์มของในแถวนี้ไปก่อนแล้วเราก็ค่อยๆไปว่ามีคนอยู่ข้างๆเรานะครับผมด้านขวาถ้าลอยได้ลอยเลยนะครับแนะนำเรียบร้อยครับสวยเลยเป็น1 คิวต้นเกมเป็นสิ่งที่ดีสวยครับพี่ปั๊มยาครับอัพเกาะครับแต่อย่าเพิ่งชะล่าใจนะครับว่าจะไม่มีคนมาวงฟ้าซะด้วยนะครับผมได้รับแนะนำมาจากดีๆเกี่ยวกับพี่อีออใหญ่อย่าเพิ่งชะล่าใจนะครับเพราะแถวนี้จะไม่มีคนมาทุกที่จะไม่มีคนได้นะครับถ้าเขาขับรถมาผมก็ระแวงอยู่ว่าตาเนี่ยผมเรามาเซตได้แล้วผมจะไต่เล็กได้ไงว่าผมเนี่ยจะตกแล้วจะตกเดมอน2เดมอน3ได้4จะทำการไต่ก็โหลดอัดคลิปเลยให้ท่านผู้ชมดูว่าไม่ได้อ่านมาหลายวันแล้วเนี่ยเอานี่ครับผมไม่งั้นเดี๋ยวผมจะสอนวิธีกันเสียงเกมอาจจะดังนะครับผมต้องขอโทษด้วย sorry แต่ช่วงนี้หาปืนช้าก่อนนะไม่มีนี่ซวยเลยเนี่ยได้ปืนลูดหัวมาแล้วคิวกระโซบมาก่อน
แจกเขาไม่รู้เก็บมาทำไมวางไว้เผื่อเดี๋ยวคิวฟรีวิ่งครับวิ่งต่อจริงอย่ายืนเก็บของอย่างนี้นะครับผมถ้าเจอปืนที่เราถนัดเราก็เก็บมาเลยนะครับหนีก่อนเนี่ยครับผมก็พอดีมันเป็นสเต็ปน้องๆแต่นี้นะครับเมื่อกี้ผมนึกว่าผมจะตกแล้วนั่นน่ะเกือบไม่รอดนะครับเมื่อกี้ลุ้นกันหรือเปล่าไม่ผมไม่รอดผมก็เสียใจกับแรงมันด้วยเกือบอยู่ตกแรงแล้วท่านผู้ชมเราก็ต้องรอคนได้ถึง15 คนนะครับแล้วก็อยู่ขอบวงไปก่อนนะครับผมเปรียบดังถ้าเรามีรถเราก็อยู่แบบนี้ไปก่อนผมบอกเลยใช่ไหมครับทุกที่สามารถมีคนได้นะครับถ้าเปรียบเสมอว่าเขาขับรถมานะครับอยากแคมป์จริงๆก็กินเห็ดไปแล้วครับเห็ดสิ่งสำคัญในการแคมป์วงนะครับผมระวังกัดระเบิดด้วยนะครับรอดักครับถ้าอย่างนี้รอดักได้เลยนะครับผมเพราะเดี๋ยวเขาอาจจะวิ่งเข้าวงเจอขาตั้งเอาขาตั้งมาเลยถ้าเพื่อนดักได้ก็ดักเลยนะไปดักที่เสียดายแย่เลยคิวนี้รอครับรอเขาน่าจะเล่น MP0 นะครับอย่าไปให้เขาชัดเลยแล้วกันครับผมเล่นลูกซองไม่เป็นจุดได้เปรียบอ้าวเล่นวงเหรอหรือว่าเขาอ้อมไปแล้วใจเย็นๆครับเล่นเกมเขาเล่นวงเราไม่ต้องยุ่งกับเขาหรอกครับผมเดี๋ยวเราจะตายแดงนะเขาเอามาเก็บของไปดีกว่าแล้วก็ไปเล่นขอบวงอะไรอย่างนี้รอก่อนเขายิงเราแล้วเขายิงเราแน่ครับผมระวังนะครับซิกแซกระวังหัวนะครับเมื่อกี้เขาโดนวกกันนะครับผมเขาอย่าตามเรามานะครับเราก็แยกไปขอบวงทางนู้นหน่อยครับแต่นี้วาซีมีคนเยอะแน่นอนนะครับถ้าผู้ชมไม่อยากเห็นคนเร็วๆที่ผู้ชมก็ขับรถเล่นนะครับแต่อย่าให้คนยิงรถระเบิดนะครับผมถ้ารู้สึกว่าคนจะยิงก็หาที่หลบที่มันแบบแล้วก็ไปหาที่หลบก่อนนะครับไม่ควรขับรถเล่นนะครับเผื่ออาจจะเจอคนยิงคมยิงหัวเราแตกได้นะครับท่านผู้ชมไปหาที่หลบที่มันขอบวงละผมจะไม่อัพถ้าเป็นการเสี่ยงแผ
ผ่นนี้เป็นสีโล่งนะครับไอวอลมี2 ลูกจะไม่เป็นการเปลืองนะครับผมคืออย่างเงี้ยเขาหลบคนในบ้านเราก็ไม่ได้ไปสู้กับเขานะครับเผื่อเขาจะยิงคมนะครับหรือเขาจะเหลือน้อยผมไม่สู้กับผมว่าผมกลัวเล่นตกไงผมจะเล่นไม่โหดก็ได้ใครจะไปรู้แต่ผมมีเทคนิคการเล่นถึงเราจะไม่โหดแต่เรามีเทคนิคอะมันก็โหดอะตอนแรกก็นึกว่าไม่มีคนนะเนี่ยมาตอนแรกใครเห็นบ้างผมขึ้นมาเลยไม่มีคนงงดิตอนแรกผมไม่เห็นไงผมก็งงดิแต่เดี๋ยวเอาปืนที่ผมชอบเล่นไม้ผมปืนเนี้ยไอ้บอเยอะซะด้วยกระสุนมาเยอะเกินไปเก็บมาก่อนนะครับยาเราพอก่อนไอ้บอลนี่เป็นสิ่งสำคัญมากตอนนี้ครับใครที่อยากได้แต้มก็แคมป์หรือว่าเอาได้ที่1เอาที่1เลยนะครับเพราะตอนนี้เราได้แต้มแล้วนะครับผมทีนี้มันจะไม่ตัดนะครับเพราะเป็นความละเอียดในการให้ผู้ชมได้เห็นว่าถ้าผู้ชมอยากแรงแบบแต่แรงคนเดียวจะเป็นสิ่งที่ง่ายมากนะครับผมในการทำอย่างนี้ถ้าผู้ชมจะต้องฝึกให้ตัวเองใจเย็นๆนะครับบางคนยับเจอคนยิงหมดเลยนะครับผมจะสอนเองสมมุตินะครับว่าวงบีบตรงนี้ใกล้สุดแล้วตรงนี้มันเป็นรอบวงนี้ใช่ไหมครับเราก็ต้องมาอยู่แถวตรงนี้นะครับเพราะเดี๋ยววงก็จะบีบใกล้ๆแถวนี้นะครับผมเป็นทริคสำหรับผมนะผมคิดอย่างเงี้ยไม่รู้สำหรับคนอื่นคิดยังไงแต่ถ้าเรามีเก็บเสียงครับถ้าโดนมานะครับถ้าเป็นจริงๆก็ยิงโดนทิ้งไปเลยนะครับถ้ามีเก็บเสียงนะเดี๋ยวผมดูศพผู้หญิงคนนี้ก่อนว่าเขามีเก็บเสียงไหมโอเคนะครับเขาไม่มีเก็บเสียงพยายามอยู่กับที่นะครับเผื่อเจอพวกอิมก็นั่นไงครับมีคนนะครับรอหล่อยครับเดี๋ยวเขาเข้ามาครับเราอยู่ในจุดที่สูงครับมีโอกาสลากหัวเข้านะครับมีคนยิงกันนะครับฝั่งต้นไม้ทางนู้นนะครับผมเขามีการยิงกันนะครับผมสามารถลอยเขาได้นะครับได้นะครับผมจะลุกนั่นแต่ผมลนไปหน่อยก็ดีครับท่านผู้ชมผมเป็นคนที่ไม่ค่อยมีสมาธิเท่าไหร่ผมกำลังฝึกอยู่นะครับผมอาจจะพูดเร็วไปหน่อยก็ขอโทษด้วยนะครับผมเมื่อกี้ตรงนั้นมีคนที่มาลองซูมดูเผื่อมันล็อกคนให้นะครับผมลอยได้ลอยนะครับลอยต้องมั่นใจว่าเราต้องยิงให้ได้นะครับถ้าลอยเสร็จแล้วมันหลบได้แล้วมันไม่ตายเนี่ยบอกเลยโดนแน่ครับผมนี่ครับ4 คิวแล้วได้แต้มแล้วนะถ้าเป็นอย่างนี้นะครับถ้ามีคนอยู่ตรงนู้นใช่ไหมเรารีบวิ่งเลยเรามีรถเราไม่กลัวไปเลยครับท่านผู้ชมอย่าได้หวั่นครับแค่คนกลัวก็แค่เท่านั้นอย่าไปกลัวเลยครับเรามีคนบนป้อมตรงนี้นะครับผมมีคนนะครับนี่นะครับผมเราหลบแล้วเรียบร้อยครับดีนะครับผมว่ามันโอ้อะไรนะครับท่านผู้ชมครับตายเลยผมไม่รู้นะไม่ได้ท่านผู้ชมนี่ครับแล้วเราก็จะทำการบวกนะครับนี่ครับติดท็อป15นะครับแนะนำงั้นคลิปนี้ก็พอชมเพียงเท่านี้ครับท่านผู้ชมครับเจอกันคลิปใหม่สวัสดีครับ